สบายดีมื้อนี้สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งห้องเครื่องสูบน้ำสวนสมอันนี้น้ำท่วมพี่น้องมื้อวานนี้น้ำขึ้นแรงมื้อนี้มันลดลงหน่อยหนึ่งอันนี้จะเป็นตู้ไฟเนาะแต่ข้าพเจ้ายานไฟช็อตก็เลยเอาแบกเกอร์ลงแล้วอันนี้จะเป็นเครื่องน้ำมันเวลาเครื่องไฟฟ้ามีปัญหาไฟดับบ่เราจะใส่เครื่องน้ำมันพี่น้องใส่เครื่องน้ำมันสูบน้ำยามแล้งหน้าแล้งเราจะได้ใส่เครื่องตัวนี้สูบน้ำแต่ว่าเครื่องน้ำมันใส่น้ำมันมื้อนึงประมาณ200ลิตรแต่ว่ามันเปลืองกว่าเครื่องไฟฟ้าตัวนี้จะเป็นเครื่องไฟฟ้าเมื่อวานนี้ยกขึ้นยกแต่เครื่องไฟฟ้ายกมอเตอร์ขึ้นอย่าน้ำท่วมพี่น้องมอเตอร์นี่ก็หนักหลายพี่น้องเอ้ยประมาณตันปลายพันปลายกิโลนี่จะเป็นน้ำนาเขื่อนพี่น้องไหลแห้งขนาดเมื่อวานนี้เกือบหล่นฟังเกือบหล่นคู่ตัวนี้นาเขื่อนนี้มีความลึกประมาณ 6-7 เมตรน้ำฝนเพราะว่าฝนตกมื้อวานนี้ตกแรงหมดมื้อหมดเว้นพี่น้อง